CapCut สามารถตัดต่อคลิปแบบอัตโนมัติได้แล้วเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับแอป CapCut สามารถที่จะตัดต่อคลิปแบบอัตโนมัติง่ายๆโดยการเอาคลิปไปใส่แล้วก็ให้เขาจัดการไปเองเดี๋ยวคลิปนี้มาดูวิธีทำแบบง่ายๆเลยครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับให้เพื่อนๆเปิดไปที่แอป CapCut นะครับด้านบนอาจจะมีเครื่องมือต่างๆมากมายนะครับเพื่อนๆสามารถกดขยายตรงนี้ได้นะครับซึ่งในวันนี้ผมจะใช้คำว่า Auto Cut นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการอยากให้ไอคอนนี้ไปอยู่ส่วนไหนเราสามารถกดค้างแล้วลากไปไว้ตำแหน่งที่ต้องการก็ได้นะครับกดไปที่ Auto Cut ได้เลยครับจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการที่จะเอาไปทำไฮไลท์หรือว่าตัดต่อแบบอัตโนมัติง่ายๆนะครับเลือกไปซะเยอะเลยอันนี้13คลิปนะครับจากนั้นด้านล่างนะครับก็ให้เพื่อนๆกดคำว่าถัดไปรอสักครู่หนึ่งเขาทำการวิเคราะห์คลิปของเราอยู่ครับจากนั้นก็จะเข้ามาสู่การเลือกเทมเพลตนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกับการใช้เทมเพลตนะครับแต่ว่าวิธีนี้คือการเลือกคลิปก่อนแล้วค่อยเลือกเทมเพลตนั่นเองครับก็ไปเลือกเทมเพลตที่ต้องการนะครับตัวนี้เราก็สามารถเลือกไปได้เนาะอยากได้แบบไหนถ้าสมมติว่าเราต้องการแบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับในแต่ละเทมเพลตเนี่ยจะบอกว่าใช้ระยะเวลาไปประมาณ7วิหรือก็แล้วแต่นะครับบางอันก็จะได้ทั้ง24รวมถึงทำให้เป็นแนวตั้งด้วยนะครับแต่ในคลิปนี้ผมถ่ายมาเป็นแนวนอนผมก็จะพยายามหาเทมเพลตที่เป็นรูปแบบของแนวนอนนั่นเองนะครับยกตัวอย่างผมอยากได้แบบนี้นะครับผมก็สามารถกดส่งออกครับซึ่งถ้ากดส่งออกจะมีคำว่า CapCut อยู่นั่นเองครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปตรงข้างล่างนี้ครับจะมีคำว่าแก้ไขอยู่ในส่วนนี้เราสามารถที่จะแก้ไขโดยการใส่เพลงเพิ่มหรือใส่ข้อความเพิ่มหรือถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะแก้ไขเพิ่มเติมจากตรงนี้เราก็สามารถกดคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยครับก็จะเข้ามาสู่หน้าตาการตัดต่อคลิปนั่นเองครับในส่วนนี้คลิปของเราเวลาส่งออกจะไม่มีลายน้ำอยู่ด้านบนนะครับแต่ว่าบางอันจะเป็นแนวตั้งถ้าเราอยากปรับให้เป็นแนวนอนเราก็แค่เลื่อนมาด้านล่างหาคำว่าอัตราส่วนภาพนะครับจากนั้นเราก็เลือกเป็น16:9เขาก็จะปรับให้ทั้งหมดคลิปนะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องก็จะได้คลิปที่เป็น16:9แบบรวดเร็วทันใจเลยนะนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆอาจจะไปใส่ข้อความหรือใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็ได้แล้วนั่นเองครับหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะมากำหนดความละเอียดอยากจะส่งออกเท่าไหร่แล้วก็กดส่งออกตรงนี้ได้เลยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการตัดต่อคลิปแบบอัตโนมัติหรือว่าออโต้คัทที่อยู่ใน CapCut มือถือนั่นเองครับซึ่งวิธีนี้จะต่างจากการใช้เทมเพลตหรือแม่แบบก็คือว่าถ้าเป็นส่วนของเทมเพลตหรือแม่แบบเนี่ยเราต้องเลือกเทมเพลตก่อนนะครับแล้วค่อยเลือกคลิปให้ตรงกันกับที่แอปต้องการนะครับแต่ว่าวิธีการใช้ออโต้คัทก็เลือกคลิปแบบไหนมาก็ได้แล้วให้แอป CapCut ประมวลผลจากนั้นเราค่อยเลือกเทมเพลตเพื่อเอาไปใช้งานนั่นเองครับเดี๋ยวไปดูผลงานของเรากันดีกว่าครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับลองเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ